Hello， 大家 ，Ticket to Heaven 通往天堂的门票第4集，在一个雷雨交加的夜晚，探拉的内心也经历了天人交战。在一番纠结之后，他选择了顺从自己内心的情感，跟板接吻了。接下来，他就该面对全新截然不同的世界了。我们一起来看看吧。 ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหาย不会吧？这段经文应该不会在暗示谁要牺牲生命吧？ ทุกคนเดี๋ยวเอาอันที่ใช้ได้อยู่เนี่ยเก็บไว้ แล้วก็อันที่มันเสียแล้วก็ทิ้งไปเลยได้ครับ ดึงออกก็ได้เลยนะ เดี๋ยวเราอัดมาเอง 哎呀，แล้วขอนะ เอาไปดิ 属于两人的第一张合照吧？ เอารูปเราไม่เอาเลยไง เอาหมดนี่แหละ นี่ไผ่นะ นี่บาสเป็นแทนรัก 对啊，你们两个。 แทนเรา 是啊，所以不要再传他们的八卦了，对女生对男生都困扰。 เด็กทุนโบสถ์เนี่ยมีแฟนจริงจังเลยปะ ไม่ได้ไม่รู้อ่ะ น่าเศร้านะถ้าแอบชอบใครก็ต้องเก็บไว้คนเดียว 哎，你该不会知道吧？ ยังชอบเราเลย อะไรเธอชอบเราก่อนไม่ใช่หรอไปกินข้าวแล้วหรอ 哎， ไป 心里酸酸的哦，都不能像他们这样大大方方的谈恋爱。ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้มีความลับต่อกัน เฮ้ย เฮ้ยแทนยังไม่ขาดมึงอยู่ใบเดียวมันน่ารักดี 确定是在说照片吗？ อะไร อะไรกัน กูเห็นมึงไปเอาจากที่เขาทิ้งมาใช่ไหม กูเห็นมันหน้าเหมือนมึงเดียเหมือนยัง แลกได้ปะนี่กูขาดทุนแล้วเนี่ยฮะ ขาดทุนอะไรลูกมันก็ได้มาฟรีเลย นี่มึงก็เก็บมาฟรีเหรอ เฮ้ยบาสคุณพ่อเรียกให้ไปช่วยยกโต๊ะอะไปเร็ว 哎，本来好不容易又进入两人世界，就这样被打断。 เก็บไว้ดีด้วยนะ 什么？该不会刚刚把眼疾手快偷放在他口袋吧？真的啊！哎呦，很有情致嘛，很会嘛。 วันนี้พ่อเห็นว่าทุกคนเหนื่อยกันจริง งั้นคืนนี้พ่อจะเพิ่มชั่วโมงดูหนังให้ละกัน ตอนดูหนังนั่งด้วยกันนะ 旁边坐满人了。 ริวหลบดิหลบเร็ว 你就不能让谭拉跟你到旁边一起坐吗？你们两个躲到一个没人会看到你的地方。 ไทยรักพรุ่งนี้กลุ่มต้องไปช่วยงานจราจรนะพี่ขอให้ไปเช้าขึ้นหน่อยนะ ได้ของเหมือนไหม 只要不破坏日常生活、日常规矩，他们就可以这样子偷偷享受幸福。哎呦，变你们定情之花了是吧？哦，这真的偷偷谈恋爱过的才懂。稍微肢体接触一下，感觉就维系好一段时间的生命。哎呦！ โลกของฉันดูสวยงามฉันอยากหยุดเวลาก็ยังต้องการ 心花朵朵开呀、啊，贪婪。 ที่อยู่ข้างกัน แทนรักแทนนะขุนเอาวันนี้
เอาสมุดเขาไปแจก มาเอาสมุดเขาไปแจก 谈恋爱谈到晃神了哦。 ของนักเรียนคุณเนี่ยคุณพ่อก็เขียนความคิดเห็นเพิ่มเติมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเอาไปอ่านแล้วก็เซ็นรับทราบลงชื่อกันด้วยล่ะครับ 嗯， เอ้ยเป็นอะไรกันเนี่ยเอ้ย เห็นรุ่นพี่ทำอย่างกับเห็นดาราไปได้ 啊，学长啊， งั้นในอย่างนี้ ในชั่วโมงแนะแนว ทุกคนไปตามหากิจกรรมที่ตัวเองอยากจะทำแล้วกัน ความพร้อมเลื่อนชั้น 4.5 ไอ้แทนคุณพ่อเขียนให้มึงว่าไงบ้างวะ แป๊บนึงได้ป่ะ เดี๋ยวกูไปก่อนนะแอนเข้าใจไหม 嗯，公仔，你去交别的朋友吧，劝你不需要去了解他们了。 สวัสดีครับ เอ้ยสวัสดีครับ นั่งก่อนว่าจะบ้าจะเรียนมหาลัยปะ 哎， พี่โจก็เหมือนเดิมเลยนะครับ พี่เซมินาลีคนละโลกกับที่นี่เลย 哦，真的啊， แต่มันเงียบมากๆ เงียบจนบางทีกูก็คิดว่ากูมาทำอะไรที่นี่อะ 哦， ก็ถ้าอยากเห็นสาวเยอะๆ อยากมีแฟน ก็ต้องมาทางนี้ปะวะ ถูกปะเอา 坦莱现在站在生涯的抉择路口，他如果选择循规蹈矩走原本的路，就会变成像这位这样。但是那一边似乎更开心，只是更叛逆。 ใครๆก็อยากมีแฟน แต่เราก็มีความรักในรูปแบบของเรา แบบที่มันไม่ใช่ของใครคนเดียวไง พี่รู้นะว่าช่วงนี้พวกเราคิดเยอะ แต่ถ้าใจมันไปทางอื่นนะก็อย่าฝืน ฟังเสียงใจตัวเองให้ดีๆ 学长也没有说一定哪条路最好哦，叫他好好的倾听自己内心声音。 พรุ่งนี้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านน่ะก็อย่าลืมให้รับของขวัญกลับไปด้วยนะ อันนี้หอมดีอะแต่กลิ่นมันคุ้นๆนึกไม่ออกบอกไม่ถูกอะ กลิ่นเหมือนห้องพ่อปะ จริงด้วย 神父把教会的赠品做成自己喜欢的香氛蜡烛啊！ พอได้กลับบ้านแล้วดีได้ใหญ่เลยนะแม่ผมบอกจะพาไปเที่ยวแดนเนลมิด แค่กลับบ้านเองดีใจอะไรขนาดนั้นวะ แต่ผมว่าปิดเทอมก็ดีเหมือนกันนะ 对你们两个家庭不算幸福美满的孩子来说，可能真的不理解放假回家有什么好的哈。 ปีนี้มันอยู่กับกูอะ 是啊，你们现在放假也不是孤单的了。我现在好怕这个公仔会不会黑化？ คุณพ่อเขาเขียนให้มึงว่าไงบ้างวะ อ๋อ กูลืมสมุดไว้ที่โรงเรียนนะ คิดว่ามึงจะจริงจังกับเรื่องนี้มากกว่านี้นะ 吓一跳哈！没想到公仔做出这种事情。他当然不是要伤害坦啦，只是以公仔来说，真的有点激烈。 คุณพ่อครับลาแล้วนะครับ ดีนะคะ มีของจากสวนค่ะ แก้วมังกร จริง ๆ มาเด็ดตัวก็ได้นะครับ พ่อเกรงใจ เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เทียบไม่ได้เลยที่คุณพ่อช่วยเหลือครอบครัวหนู คงเดชน่ะเขาตั้งใจมีความพยายามมาก ช่วยงานของหอทุนตลอด วิดีแล้วลูก แทนรัก เสียดายจังเลย ป้าก็นึกว่าจะกลับไปเที่ยวบ้านป้าด้วยกัน อ๋อ 坦拉选择另外一条路之后，真的是可能会跟一些人际关系断舍离。以前这些照顾过他的朋友长辈，现在都渐行渐远了。不是他们不好，只是我在嘲笑。 เฮ้ย แม่คงเดชซื้อให้อะ 这么小的一件衣服，好像也象征着他们给的关爱已经会困住他，已经不适合他了。 แต่ตัวมันเนี่ย ขี้งอนชิบหาย มึงนี่ซีไอ้โฮงสุดหรอวะ ก็น่าจะที่สุดแล้วแหละ 是啊，你看，他也不确定他们到底是不是好朋友，只是目标相近，所以走得近而已。 มันก็จะเดินมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่งก็เป็นอย่างนี้ยแหละ กูไม่เข้าใจเลยมันจะโกรธทำไมวะ 你真的不懂吗？ ตอนมันกลับมามึงก็ใส่เสื้อง้อมหน่อย กูไม่งอมันแล้ว 你看， เอ้าให้ทำไง ให้กูไปต่อยไหม 如果是真的看中的朋友，不会这样子舍不得低头的啦。坦拉，我觉得你内心知道答案了。 ต่อยมึงนี่ทำไมทำอย่างนี้ ถามไปนี่เจ็บยัง
เจ็บยัง พรุ่งนี้เรา2 คนไปช่วยพี่จัดห้องสมุดหน่อยนะ 哦，吓死我了！好平常的对话，感觉这老师眼神看透了什么。哦，还有这么多孩子没有放假回家。 ตอนอยู่นี่นะ เรียนดีดนตรีกีฬาครบ ผมเห็นแววตาพี่แกตอนมาแนะแนวอะดูไม่ลังเลอะไรเลยอะ 2 คนช่วยเพื่อนหน่อย 谭lạc，你确定吗？你明明就看出了你学长也有一点迷惘。 แล้วมึงกับแทนรักเคยลังเลบ้างไหม ชุดนักบวชพระแท่น แล้วก็ยืนเทศ มันเป็นภาพที่ผมเห็นบ่อยสุดแล้ว มันก็มีอะไรที่ทำให้ผมหวั่นไหว ผมพยายามอยู่พี่ มันก็ไม่ง่ายหรอก ถ้าวันหนึ่งผมต้องเลือกนะ ผมก็คงเลือกพระเจ้ามากกว่าอะไรทั้งนั้น 哎呀，这些话被爸听到了，谭lạc应该也知道爸在默默的听。 แล้วพี่อะเคยลังเลบ้างไหม ก็ลังเลตลอดแหละ เส้นทางนี้มันอีกไกลขนาดไหนมึงก็รู้นี่ เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งรุ่นพี่เนี่ยยังเหลือกันอยู่แค่2 คน ที่บ้านพี่ เขาก็หวังไว้กับพี่มากเหมือนกันน่ะพี่กลัวมากกว่าว่ะกลัวคนรอบตัว กลัวจะทำเขาผิดหวังเสียใจ 他曾经也是有过别的梦想的，是吧？ แต่สุดท้ายถ้าวันนั้นมาถึงนะเว้ย มันก็เรื่องของคนอื่นอยู่ดีเปล่าวะว่าพี่ไม่ได้อยู่เพื่อเป็นความหวังของใคร 所以把假如浪子回头，未来的模样就是这位老师的模样，是吧？现在路都摆在少年们的面前呢、看你们要如何选择。神像面前不要干这种偷鸡摸狗的事情。天父在看着。 โบสถ์ตอนไม่มีคนมันก็เงียบดีเนาะ แล้วมึงได้ยินเสียงในหัวตัวเองหรือยังวะ 是啊，有没有排除外界的杂音，真正聆听自己内心的声音？爸很想问你在图书馆对老师讲的那些话是真的吗？你真的还要继续回来选择信仰吗？这是发自内心的声音，发自内心的选择吗？而谭lạc现在还给不了他答案。你来找他是要回答他了吗？ เราคุยอยู่อะ อ้าว เดี๋ยวนี้เมื่อกี้ที่มึงบอกว่ามึงหวั่นไหวอะแค่หวั่นไหวเองเหรอ เอากูรู้สึกอะไรมากกว่านั้น ได้ครับพัด ลองปล่อยไปก่อนกับแม่ 所以你这趟来找他，就是决定要拒绝啊，要跟爸结束这段关系了。 เวลากูอยู่ใกล้มึงกูควบคุมตัวเองไม่ได้เลย แล้วมึงมีความสุขไหม พัดพัด 哎呀，爸不可以这样啦，他拒绝了你就不可以了。 ขอบคุณนะ เรียนตอนมืดๆนี่มันก็เงียบแบบที่มึงบอกเลยนะมึงอยู่นี่ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ กู อยู่ที่ตั้งแต่ม.1ไง 爸一直有意无意的要跟他肢体接触，但谭lạc都会躲开。 ไม่เหงาวะ กูไม่เข้าใจหรอกตอนเด็กๆอะ แล้วตอนนี้มึงโตแล้วเข้าใจ ก็กูว่ากูเข้าใจมากขึ้นนะ ตอนเด็กๆนะ กูอะเข้ามาหอทุกแรกๆกูร้องไห้ทุกวันเลย สมมุติว่าถ้ามึงเลือกได้มึงจะเลือกเส้นทางนี้ปะ กูไม่บอก 啊， บอกเดี๋ยวซิปก็ได้ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่บอก 好了，再给谭郎一点时间迷惘思考一下呗。 เฮ้ย เดี๋ยวทำไรเนี่ย เฝ้ามึงไง เฝ้ามึงจนกว่ากูจะได้คำตอบนี่แหละปกติกูไม่ให้ตื้อทุกคนนะรู้ไหม 哎呦， ที่กูไม่ตอบเพราะว่ากูไม่มีคำตอบจริง 嗯，爸的表情一点，真的吗？我不信，我觉得你内心已经有答案了。 กูไปนอนข้างๆได้ปะ ๆอยากอยู่ใกล้กูจังเลย 你要确定整个宿舍都没人了哎。哎呀，你不要看爸这么坚定，他也很没有安全感啊，他真的很怕你跑走。这好像创造亚当的那个手指缝手指哦。我就说他这个导演故意的，对于是把他创造了全新的坦郎，让坦郎迎来新生。 ก็ฟรีเดย์วันหนึ่งนะ 撒出来。 เฮ้ย มาเซอร์ลืมไปเลยอ่ะ พอดีวันนี้ที่วัดเขาขอแรงพวกเราหน่อยไปช่วยจัดงานวันปีใหม่ ผมครับ โอเค มีบาสคนหนึ่งแล้ว ใครอีก 坦郎去不去？ ว่าไงเบิร์ตเฮ้ย มีน้ำใจกันหน่อย จะให้เพื่อนมาคนเดียวหรือไง ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมไปด้วยนะครับ 嘿，不忍心吧？ โอเค 老师的眼神上下打量一下，好像又看穿了什么。 เพิ่งใช้ไปไม่กี่วันฝุ่นมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย 坦郎想揍人了。 แดดมันร้อนเนอะ ไอ้บาสกูล้างให้มึงดีกว่าเนี่ยวันเนี่ยต้องล้างครึ่งวัน พระเจ้าไม่ฟังกูหรอก เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สงกรารปะ 哎呦，刚才 Cherry 出现的时候，坦郎的眼神一脸好像有点敌意，有点好像前敌登场一样。 ปีใหม่ต้องมาทำงานที่โบสถ์เนี่ย น่าสงสารจัง แล้วอยากไปไหนอะอะ เดี๋ยว 对呀、你们还没成年，还骑摩托车， เติมน้ำมันให้ด้วย 你们两个怎么这么好啊？还成全他们两个约会，帮他们什么都准备好了。 เธอทำเพื่อนสินแตกนะรู้ป่ะ เธอก็สมรู้ร่วมคิดด้วยเหอะ แต่เด็กเกเรอ่ะก็เด็กทุนเกเรไม่เหมือนกันเลย งั้นถ้าเธอเป็นเด็กทุนบ้านแมกดาลีนอะจะคบกับเราอยู่ปะ ครบอยู่ละ 一定要做那个让自己快乐的选择。哦，这真的浪费很多水耶。 เนี่ยนอนก็ได้เอ๊ะ 哎呀，这真的好像一对复古小情侣出游啊！ ในใจไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเข้ามาก่อนชีวิตจะ 这台小摩托车而已，你们不要给人家骑太远呢。 ศรัทธาจากหัวเป็นพันล้านให้ฉันส่งต่อไปโลกที่โหดร้าย 看来你多久没像这样出游了啊？多久没像这样子无拘无束一回了？ ที่อยู่จะสู้เพื่อเธอ เอาคำว่าเธอจากไป มาใส่แทนจุดๆเธอจากไป ก่อนความอบอุ่นของไอแดด ก่อนดอกไม้จะผลิบาน 哎呀，在希望到来之前就要放弃了是吧？这歌词的意思。 ตอนนี้พ่อแม่กูจะเป็นยังไงบ้างวะ ไม่เอาดิ พ่อแม่มึงอะไปสบายแล้ว 原来是思念父母。 กูแค่คิดว่า ถ้าพ่อแม่กูยังอยู่อะกูจะเป็นกูแบบทุกวันนี้ไหม แต่ชีวิตมึงก็ดีไม่ใช่เหรอ 是啊，你很棒，贪 ดี 狼 มากดิ 一个人努力到现在 บอกกู 了。 เลย กูนี่ดิ ต่อยเพื่อนจนโดนไล่ออกเนี่ย กูไม่ชอบอะไรเครียดๆอะเรียนก็ไม่เก่งด้วย แต่มึงเก่งคอมนะ กูก็เปิดร้านคอมดีไหมเดี๋ยวกูเล่นเกมทั้งวันเลย 你们要
小心呢，刚才泼完水而已，不要现在又湿掉了。不可以พูดชื่อไว้ตรงนี้ด้วย哦，居然还看得到吗？ตอนนั้นยังเขียนชื่อตัวเองผิดอยู่เลย มึงมาที่นี่บ่อยอ่ะ เมื่อก่อนกูมาแม่กับพ่อด้วย 怎么好像一副很不是很想提起爸爸一样？ ก่อนกูก็คิดนะว่าครอบครัวกูปกติดีกูเห็นแม่กูมีรอยเขียวแทบทุกอาทิตย์哎呀， บ้านกูมันเหี้ย 难怪以前的板好像就是个冲动少年，总想用拳头解决问题。 อยู่กันไปทำไมถ้าไม่รักกันแล้ว แม่กูไม่ตอบ พ่อกูก็ไม่ตอบตอนนั้นกูเลยคิดว่าเขาคงอยู่ให้กูแหละมั้งแม่กูทนอยู่เพราะกลัวบาปกลัวผิดศีลกูพระเจ้าไม่ให้อภัยถ้าต้องเลิกกับผัว没错，那就只是他们自己的选择，你不必替他们承担。所以爸才会一直都觉得信仰是一个捆绑住他的东西，是一个绑架着他没办法选择自己心之所向的一个框架。 ยาและพระบุตรและพระจิตข้าแต่พระเจ้าโปรด 这老爸嘛，给神啦，只会这些形式上的宗教仪式。那你犯过了更大的罪过，有没有去悔改？ นี่มาอะไรของมึง ฮะหนังสืออะไรเนี่ยมึงทำอะไร มันรักษาได้ พระเจ้าจะช่วยมึง ไม่ได้ป่วยพ่อป่วยเหรออย่าทำอย่าดู是啊，所以遇到家暴一定要求助，这样子的悲剧已经发生过太多了。天哪！ พ่อกูตายแม่กูติดคุกกูเลยต้องมาเป็นเด็กทุนกูเคยสวดนะเว้ยสวดขอให้พ่อเลิกตีแม่ขอให้แม่เลิกร้องไห้ขอทุกอย่างแม่งดีขึ้นขอให้บ้านที่แม่งกลับมาเป็นปกติแต่แม่งไม่ปกติอะแม่งคงยุ่งอยู่มั้ง 好啦，爸，你很棒了。经历了这些，还是选择善良，还是选择相信这个世界有爱，还是努力去爱人，不是吗？而你现在讲这些，其实也并不是说你还深陷在那个伤痛里面，只是看着这个其实比你还幸福的坦拉，看他迷茫，所以拿自己的例子来开导他。 กูจะสวดขอพระเจ้าให้แม่เลย โอ้โหนี่เรามาเที่ยวนะเว้ยทำหน้าอยู่งานศพไว้ครั้งหน้ากูจะมาบอกคือฟังกูเลยนะ 哎呀，这代表他们两个已经说好了要有下一次、再一次、无数次的约会。怎么样？此时此刻，内心的选择有改变、有动摇吗？放下项目，选择了先尽情的跟板玩一场。哇，在水帘洞背后，无论今后如何选择，哎呀，偷尝禁果啊，这个寓意。哎呦，怎么这么浪漫啊！我的天哪，这些很土的浪漫的元素放在这边，我居然觉得还挺心动的。这一集依旧延续着上一集的甜蜜，但是不一样的是，上一集是纯甜呐，这一集藏着些许的酸楚。是啊，在跨过了那一步，跟板发生了一些肢体接触之后，探拉到底要不要就此沦陷，就此顺势而为，就此跟着自己内心的声音走，他都还是不确定呀。坦拉跟板还是可以继续在这个教会的生活里，在不破坏日常生活的情况下，两个人在私底下偷偷摸摸的肢体接触，偷偷摸摸搞一些谈恋爱的小动作。然而，现实一遍一遍的推着坦拉要做出选择。But 他虽然有一个悲惨的境遇，但这反而让他不需要像坦拉一样面对这么困难的抉择呀。对他来说，信仰从来不在他的选项里面，所以他要的就是我喜欢的坦拉。但是对坦拉而言，信仰早就已经是根植他生命里的一部分了。
要做切割哪有这么容易？这一集也更具象化的呈现在他面前。假如他抛弃了信仰之后，需要抛弃的是哪些人际关系、哪一些事物、哪一些从前他认为幸福的元素、幸福的人生，甚至也有几位哥哥、几位前辈跟他分享过经验，告诉他在信仰这条路的前方等待他的虽然是平静，但其实静得有点不快乐啊。而我作为观众呢，其实我的心态跟泰拉也有一点接近哈，被这个剧情牵动着。上一集真的很希望泰拉你赶快接受爸爸，这一集倒是真的跟着泰拉的视角继续走，理解了信仰在他生命里的重量，理解了他到底在犹豫纠结些什么。此时此刻呢，我觉得无论他最终做出什么样的选择都好，只希望到时候两个人不要分得太惨烈，只希望到时候吧不要太伤心才好啊。尤其从那个开头来看，似乎巴跟坦拉已经超过20年没有联络了的样子。行了，这一集就看到这边吧，下次见，拜拜。说到这个，我以前还曾经也想要写一个剧本，那个主角也是经历过家暴的 gay。哎，真的是那剧本没写完，我就想要把它写好，结果就下不了笔。果然还是 PF 导演厉害啊，写得这么好。